200ค่ะเดี๋ยวหนูลงราคาให้ดูสิน่ากินมากซี่โครงค่ะซี่โครงหมูใช่ไหมคะอ๋อ
50-60เนาะอันนี้ล่ะคะอันนี้ก็100 บาทแล้วก็50 บาทอ๋อค่ะถ่ายหน่อยนะคะดูซิน่ากินขนาดไหนเนี่ยดูซิโอ้ยวันนี้แดงสวยมากเลยทุกคนดูสินค้าจากที่บ้านเรานะจ๊ะเอามาขายให้พ่อกับแม่ที่เราได้มาค่ะ แล้วก็มาดูของที่เราทำขายเองนะคะ นี่จ้ะนี่นมอาลมอนด์ผสมข้าวโพดค่ะนมข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบพุทราจีนค่ะที่เราทำขายหน้าร้านนะคะ มีกิมจิผักกาดขาวค่ะกะ
ระปุกเล็ก30กระปุกใหญ่60ค่ะเชิญทุกคนมาแวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะทำเองใช่ไหมคะไม่ใช่ เป็นพันธุ์กินเม็ดทานยังไม่ได้อันนี้มันต้องทิ้งไว้เป็นพันธุ์ผัดออเรนจ์ครับ